สวัสดีครับอันนี้หนูมาสอนวาดรูปนะครับโอเคเริ่มต้นก็วันนี้สอนมาวาดเชนซอมแมนนะครับเริ่มต้นก็วาดตรงแบบนี้นะครับอ้าวผิดโอเคแป๊บเดียวนะครับเราต้องวาดโค้งแบบนี้นะครับแบบนี้ต่อไปก็โค้งนะครับแล้วก็วาดตรงแบบนี้แล้วก็วาดฟันมันนะครับแล้วก็วาดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ต่ำลง4 ชั้นแล้วก็วาดตรงนะครับแล้วก็ลงนะครับแล้วก็วาดวงกลมตรงนี้นะครับก็วาดอันนี้แล้วก็ต้องวาดที่จับแบบนี้นะครับก็วาดหัวเลยนะคะ
แล้วก็วาดเป็นเส้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็วาดอันนี้นะครับแล้วก็ยืดวาดลิ้นเขานะครับก็วาดเส้นเหมือนเดิมนะครับวาดเส้นแบบนี้นะครับวาดปกเส้นนะครับวาดแขนเขานะครับงานเน็ตไทยเขานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย